นี่คือรายการที่จะชวนพี่น้องศิษย์เก่า4สถาบันมา make friend ผ่านมิชชั่นแบบยกต่อยกขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่จัตุรมิตรยกหยุดโลก by Nivea Men Black and Whiteระมีดยกหยุดโลก by Nivea Men Black and White ตอนที่ 4 โรงเรียนอัดสำชัญสวัสดีครับผมมาร์ค ภาคินนะครับจากสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ OSK 134ครับสวัสดีครับผมเอสสุภาสง่าวรวงศ์นะครับศิษย์เก่า BCC 166ครับสวัสดีครับทุกคนผมจิมมี่จิตรพลนะครับผมศิษย์เก่าอัสสัมชัญรุ่น127นะครับวันนี้เราเป็นเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับกับ2คนนั้นเรามีอะไรจะบอกเขา2คนไหมคะที่นี่บ้านผมเพราะฉะนั้นทำตัวให้ดีๆนะจริงๆผมว่าเราน่าจะมาฟังเขาพูดมากกว่าดูจากรายชื่อแล้วผมน่าจะพูดไม่ทันสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยมันโรงเรียนของคนหน้าตาดีครับสกายวงศ์ระวีครับไม่ต้องพูดถึงผมแล้วผมว่าเรามีของดีอะไรที่จะมาสู้กับเพื่อนเราอีก2คนเรามีเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่ดีเพลงเสียงร้องเพลงเหรอคะร้องไห้เราเล่นก็เรามีดีกรีนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติแล้วกันผมไม่รู้หรอกครับว่าเอจะว่ายน้ำเร็วเท่าไหร่แต่กีฬาแบดมินตันเป็นกีฬาที่ถูกบรรจุแล้วว่าเร็วที่สุดในโลกถ้ากับว่าความเร็วต่างๆผมอยู่กับมันมาเกือบครึ่งชีวิตเรื่องความเร็วไม่สามารถสู้ผมได้ผมคิดว่าผมเหนือกว่าเขาอย่างแน่นอนเราเป็นแค่คนชอบเล่นกีฬาแค่นั้นเองคือเขา2คนเนี่ยเป็นนักกีฬาทีมชาติเนาะทีมชาติแบดมินตันทีมชาตินักว่ายน้ำแต่เราเป็นมันสมองของชาตินะมาอยู่ที่บ้านผมเพราะฉะนั้นผมเสียหน้าไม่ได้หมอเนี่ยเขาใช้ชีวิตด้วยเหตุและผลผมใช้ชีวิตโดยสัญชาตญาณครับขนาดผมใช้สัญชาตญาณยังมาได้ไกลถึงขนาดนี้อย่าให้ผมต้องลงไปใช้สมองเลยครับเพราะไม่มีวันนี้เราให้3คำสำหรับตัวเราชุดนักเรียนเพราะว่าไม่ได้ใส่นานแล้วปกติใส่แต่สูทสูทอะไรสูทหล่อโอ้โหเปิดตัวพกความมั่นกันมาเกิน100แบบนี้เราขอทดสอบเลยดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยจะรู้จักจัตุรมิตรดีแค่ไหนด้วยเกมวอร์มอัพกับการต่อหน้าต่อตาพี่น้องศิษย์เก่าจัตุรมิตรให้ถูกต้องอันนี้พี่สกายอันนี้น้องฮงอันนี้พี่มาร์คอันนี้ไม่ต้องมีหูตาจมูกอะไรนะผมมองตรงขนคิ้วข้างซ้ายอันนี้คือของหมอสตางค์คือรอยพับที่หูด้านขวาวินนี่คือรอยไหล่ผมตรงนี้เห็นไหมต้องซูมนิดนึงข้างบนนี้น่าจะพี่เตตะวันไม่ได้ดูจากอะไรนะรู้กันเดียวน้องเอสไอ้นี่หน้ายาวๆหน้ากวนๆหน่อยแค่ขนาดตัดตาจมูกปากยังกวนเลยน้องนีโอนั่นเองเราจำตาน้องคนนี้ได้ใช่ปะนี่สตางค์ก็หวาเอาทีละคนก่อนถูกป่ะผมว่าใช่ตาใครวะเฮ้ยยากว่ะเฮ้ยไม่ง่ายนะเนี่ยอะไรวะเกมนี้ยากนะเนี่ยพี่มาร์คหมอตาคนละสีด้วยกลัวไม่ใช่ละผมว่าพี่เตค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว
จมูกผิด จ ป่ะ มูกนิดนึงจมูกก็ไม่ใช่ มั่นใจคนนี้ที่สุด ผิดแค่จมูกผิดแค่จมูกใกล้เคียงนะ ขอพี่จมูก จมูกผิด ว่าหน้าหวานเชียร์ มึงใครเนี่ย ปากไม่ใช่ จมูกใช่จมูกใช่ ปากกับตาไม่ใช่ เฮ้ยนี่โอถูกเลยเป็นนีโอที่ถูกต้องนะเป็นนีโอนะ โอ้ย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 หน้าเพื่อนแต่ละคนออกมาดูไม่จืดกันเลยทีเดียว บางคนก็ใกล้เคียงมากๆนะครับ แต่บางคนก็ต้องถามว่าใกล้เคียงกี่โมง อ๋อ ยิ้มโต๊ะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้แค่วอร์มอัพศึกของนักกีฬาทั้ง 3 ในวันนี้เนี่ยยังอีกยาวไกลจ้า พวกเขายังมีท่าไม้ตายอีกเยอะติดตามเลย ครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ น้องมาร์คพาคินนะครับแล้วก็น้องเอสนะครับเข้าสู่บ้านเกิดของพี่เลยนะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญนั่นเองนะครับผมถามความรู้สึกก่อนว่าใส่ชุดนักเรียนเป็นยังไงบ้างหมายถึงพี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง กี่ปีกี่เอางี้ผมอยากรู้ของหมอกี่ปี คือเมื่อกี้ดูน้องๆเนี่ยรหัสเขาไปเลข 6 แล้ว ข้างหน้านะหมายถึง ข้างห ว่า น้า ตัวแร เนี่ย ก คือข้างหน้า ก็คือหมอโตกว่าน้องๆประมาณ 20,000 ปีถูกไหม เอาถูก 20,000 คน แล้วคุณสองคนเป็นยังไงบ้างได้กลับมาใส่ชุดนักเรียนของพวกคุณแล้ว ดีใจที่ได้กลับมาใส่ ใส่ไซส์เดิมไหม จริงๆผมว่าผมน่าจะตัวเล็กลงนะ จริงเหรอ จริงเหรอ คือเอวเล็กลงแล้ว สุกุหลาบหน่อยละกัน เพราะว่าผมไม่เคยใส่ชุดนี้เลย จริงเหรอ เพราะว่าเนี่ยคือชุดมปลาย ผมออกมต้น คือถ้ามีเสมาเนี่ย มันคือม4ม5ม เสมาคือปักลายนี้ ใช่ปักลายนี้ โอเคครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลย อือฮึ ใช่ก็ดีใจมากๆ เพราะอยากใส่ รู้สึกว่าตอนที่อยู่มต้นน่ะการมีเสมาแล้วเห็นรุ่นพี่แบบเท่ ครับผมพอพูดถึงการรวมตัวระหว่างโรงเรียนของพวกเราแล้วเนี่ย ครับ นั่นก็คือจตุรมิตรนั่นเองนะครับ ใช่ ผมเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง 4 โรงเรียนนี้เข้าด้วยกัน ถู เนาะ กต้องครับ ก็ขอถามน้องๆ2 คนเลยว่ามีประสบการณ์อะไรกับงานจตุรมิตรบ้าง คือในมต้นเนี่ยได้ไปแปลอักษร ผมเคยขึ้นสแตนรอบหนึ่งพอทำเสร็จแล้วแบบผ่านเวลามาแล้วมองกลับไปอ่ะมันก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบมันเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำอะไรเงี้ยแต่ก็เสียดายที่แบบคือรุ่นผมได้ทำแบบอักษร แต่ว่าผมออกมาก่อนก็เลยมีประสบการณ์แค่แบบขึ้นไปแปลอะไรเงี้ย คือรุ่นพี่เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าอินกับการแปลอักษรมาก อ่า เพราะว่ารุ่นผมอะอัสสัมได้แชมป์จตุรมิตรครั้งที่ 24 นี่ โอ้โหอัสสัมชัญได้เป็นแชมป์ฟุตบอล พูดถึงการแปลอักษร และวันนี้เราก็มาถึงอัสสัมชัญทั้งทีขอไปตามติดกันสักหน่อยครับว่า เขาเตรียมงานไปถึงไหนแล้ว กับน้องนักเรียนตัวแทนกิจกรรมจตุรมิตรโรงเรียนอัสสัมชัญ ขอต้อนรับน้องเหนือและน้องไพรส์ครับผม ชมรมเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง ฝ่ายเชียร์ก็จะมีทั้งหมด 6 หน้าที่นะครับ อืม ฝ่ายแรกก็คือฝ่ายประธานครับ อืม ฝ่ายที่2เนี่ยคือฝ่ายสวัสดิการ ฝ่ายพัสดุครับ โอเคครับ CDD พี่ คืออะไรอ่ะ CDD ก็จะเป็นคนคอยดูแลเรื่องภาพที่จะเปิดในวันงานครับผม แล้วก็ดีไซเนอร์1ต่อ 25 โอ้เดี๋ยวนี้1 ต่อ 25เหรอสมัยพี่1 ต่อ 16 จะตูเท่าไหร่พี่ 24ครับ อุ้ย รุ่นแชมป์รุ่นแชมป์ จำได้ว่ารุ่นแชมป์ไงเหรอ เห็นไหม ซีซั่นอื่นนี้ไม่ได้มีแชมป์เลยเหรอพี่ มันคือมันเป็นมาแล้วไงมันก็ต้องแบ่งคนอื่นเขาบ้างเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่เดี๋ยวคนอื่น ถ้ามึง เขา จะแชมป์ทุกซีซั่นมึงก็ใครเก็ตเล่นกับมึงวะ มันคือการสัมพันธ์แล้วก็ต้องแบ่งกันบ้าง ยังไม่หมดพี่ ทำน้องต่อ หาทุนสุดท้ายละลีดเดอร์เล่าถึงจตุ30แล้วกันที่ผม ปีที่แล้วซะหน่อย ผมก็มีโอกาสได้ขึ้นไปบนสแตนของอัสสัมชัญได้มีโอกาสได้ดูบอลคู่เปิด คู่กลางคู่ปิดก็อัสสัมชัญก็รู้ผลกันอยู่ว่า เป็น ไงกระติบบอกพี่ แพ้หมดเลยพี่แพ้หมดเลยพี่ ไม่น่าละเบาเชียว ตัดออกด้วยนะนี่ตัดออกด้วย ชี้เลยว่าพี่เท่าใครแชมป์ปีแล้วก็กทกับสุงกุหลาบแชมป์ร่วมครับ สุดท้ายอยากให้น้องเหนือในฐานะประธานเชียร์เนี่ยฝากงานจตุรมิตร 31 ให้หน่อยครับ ก็จตุรมิตรสามัคคีกันที่ 31 ครั้งนี้ก็อัสสัมชัญเป็นเจ้าภาพครับร่วมกับอีก 3 โรงเรียนที่เหลือก็เทพศิรินทร์สุงกุหลาบแล้วก็กรุงเทพคริสเตียนครับก็ฝากมาเชียร์พวกเราโรงเรียนสุงกุหลาบด้วยครับวันที่ เฮ้ย พวกเราโรงเรียนสุงกุหลาบวันที่ อาจารย์เด้งขึ้นมาเมื่อกี้ ก็ขอฝากงานจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 31 นะครับ วันที่ 15 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่สนามสุพัชราไสยนะครับ ผมแล้วไปเจอกันงานจตุรมิตรครั้งที่ 31 นะครับผม เย้ ในเมื่อทั้ง 3 คนเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการแปลอักษร เราก็มีอีก1 challenge มาเล่นสนุกๆ กับการทายเงาปริศนา ดูสิว่าเงานี้เป็นเงาของกีฬาอะไร มาข้อแรกนะ
ซูโม่ อเมริกันฟุตบอล ลักบี้ และเฉลยก็คือปลา มันแทบไม่เห็นลูกบาสเลยอะ ไม่ตอบไททันก็บุญแค่ไหนแล้ว อันนี้คือกีฬาอะไร อุ้ยยกน้ำหนักคือทายเร็วๆคือยกน้ำหนักแต่ไม่ใช่ ก็ยอมรับดัก เล่นง่ายเกินไม่ไงหรอก ผิดนะ มันมีไม้นะ มีอะไรกีฬาอะไรมีไม้ มีไม้ คือมันเหมือนเทควันโดแต่ว่ามันมีอุปกรณ์ด้วยไง อาจจะเป็นซิกแพคก็ได้หมอที่ออกมา โอ้โห ที่แขกไม่น่าข้างๆนะพี่ มึงต้องปั้นขนาดไหนวะเนี่ย ฉีกเลยฟันดาบ ก๊อฟ อุ้ย เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ตรงไหนวะ ให้ความหวังอีกฮะ และคำตอบก็คือเบสบอลจ้า ลูกบ้าไข่ไดโนเสาร์ แล้วใครเขาถือท่านั้น ไซคลิงเหรอ มันมีไม้ผู้หญิงกีฬาอุปกรณ์ ระบำใต้น้ แล้วตรงไหนคือน้ำำก็เห็นเขาแบบรวบผมครับ ไอสเกตไปสเก็ต ผมยิมนาสติก และกีฬานี้ก็คือ ยิมนาสติกครับ ต้องตอบแรกด้วย เอา ซ้ำ ง่ายคือง่าย ข้อสุดท้ายแก้มือที่ข้อสุดท้าย อันนี้ชัดมาก โอ้ขี่ควายที่สุพรรณ ไม่ใช่ มีอุปกรณ์กีฬาครบเลยในนี้ อันนี้ช้างแน่นอน ขี่ช้างกีฬาอะไรไม่ขี่ผมตอบไปให้เลย จะได้ไม่ต้องคำหนึ่งหรือคำตอบนี้ ขี่ม้า ตอบไปก่อนเลย ก๊อฟ ผมว่าก็สนุก กีฬานี้คือ ขี่ม้าแหละ กอล์ฟจ้า มั่วถูกเฉย ใครเขาตั้งไมค์กอล์ฟกันอย่างนั้น คนดูไม่ท้อแต่คนทายเนี่ยท้อแล้ว เอาถือว่าได้ผ่อนคลายสมองไปกับชาเลนจ์นี้นะ ยกระดับความจริงจังมาพูดถึงเรื่องกีฬาของทั้ง 3 คนกันบ้างครับ กับ Sport Bingo ผมก่อนละกัน อ่า มีนักกีฬาเป็นไอดอลเอาผมเป็นต่างประเทศเป็นคนอินโดนีเซีย นักแบดอินโดนีเซียคนนี้เขาก็ไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะมากเหมือนกัน แล้ว อ่าฮะ เขาใช้ด้วยแบบเทคนิคต่างๆ หรือใช้ด้วยแบบการแก้เกมต่างๆ ในการตีก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบสไตล์นี้ก็เลยปักไว้ แล้วก็ดูเขาแข่งบ่อยมาก เขาชื่อว่าเฮนดาเซตวานครับเคยได้โอลิมปิกอยู่ครั้งหนึ่งด้วยครับ โอลิมปิกเหรียญทอง เหรียญทองโอลิมปิกครับ ไอดอลในการเล่นบาสผมก็คือเรบอนเจมส์ครับ ว้าว คือผมดูเขามาตั้งแต่เด็ก คือนอกจากเรบอนเนี่ยก็มีโคบีไบรอันที่ผม Kobe Bryant ที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กเลย เรียกว่าเป็นนักบาส NBA คนแรกเลยมั้งที่อายุ 40 แล้วอ่ะ แต่ว่าผลงานเขายังอยู่ในแบบสแตนดาร์ดอยู่ในท็อปแรงค์ตลอดเวลา คือจำได้เลยแอบดู NBA กับเพื่อนอ่ะอยู่ในห้องเรียนห้องนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะของเอสเป็นใครครับ ของผมคือนักกีฬาว่ายน้ำอเมริกาชื่อเคเลบเดรสเซล โหลึกเลยอ่ะ คือไม่ได้แอดมายเขาแค่เรื่องที่เขาเก่ง หรือว่าเขาทำสถิติโลกหรือเขาได้5 เหรียญทองโอลิมปิก แต่แอดมายในเรื่องของแบบ as a person เป็นคนที่ไม่ได้มุ่งมั่นเกี่ยวกับชัยชนะ จนแบบไม่ลืมใช้ชีวิตอะไรเงี้ย personality ใช่ เพราะว่าเหมือนแบบหลังเขาแข่งโอลิมปิกเสร็จเขาก็เทคไทม์ออฟไปใช้ชีวิตไปมีครอบครัวไปไม่รู้ไม่นี่ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบก็เป็นสิ่งที่แบบน่าเอาเป็นแบบอย่าง มาเข้าต่อไปมีใครอยากติ๊กอะไรไหม เอาข้อนี้ผมอยากจะถามน้องสองคนมากกว่า อ่าฮะ เพราะว่าเคยได้รับรางวัลอะไรบ้าง เพราะว่าน้องสองคนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าระดับทีมชาติเนาะน่าจะต้องมีรางวัลที่แบบภาคภูมิใจ ของผมคือผมไปแข่งเยาวชนโลก คือเยาวชนโลกไม่เหมือนชิงแชมป์โลกแต่ว่าเป็นจำกัดอายุถึงแค่ 18 ปี อืม ซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแล้ว แล้วก็ความภูมิใจอย่างหนึ่งคือตอนนั้นทีมได้ที่ 3 แล้วมาแข่งบุคคลผมก็ติดรางวัลเหมือนกันเป็นเหรียญทองแดงได้ที่ 3 ของโลกเหมือนกันแล้ว 3 เมตรดีกว่า ถือว่าเราไปแข่งเยอะแล้วก็มีเหรียญมีถ้วยเยอะแต่ว่าเราจะเลือกมาพูด1 อันนะเหรียญทองแดงซีเกม ใช่ ปี 2022 ที่เวียดนาม เป็นแข่งผลัด4x100 เพราะว่าเราไปแข่งมาแบบ 3-4 รอบ มันใช้เวลาแบบ ก็เป็นแมตช์ใหญ่เนาะ 5-6 ปีอะไรเงี้ย เราได้มันเหรียญเดียวอะมันก็เลยแบบเป็นเหรียญที่เราจำผมว่าอีกข้อหนึ่งเนี่ยที่เราทุกคนมีเหมือนกันเลย เราต้องใช้โลออนดูแลตัวเองก่อนลงแข่ง ยิ่งแต่ละกีฬาที่เราเล่นอย่างผมมาแบดมินตันในร่มมือคือเหงื่อเยอะมาก หมอเล่นบาสกลางแจ้งมีเหงื่ออยู่แล้ว
ของเอสอะคนว่ายน้ำเหงื่อออกหรือเปล่าจริงๆว่ายน้ำคือกีฬาที่เหงื่อเยอะมาก ใช่ ถูกไหมแล้วมันต้องดูแลความสะอาดที่ดีเหมือนกันถูกป่ะ ซึ่งผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วผู้ชายส่วนใหญ่อะก็ใช้โรลออนอะดูแลใต้วงแขนอยู่แล้ว ครับ แต่ว่า ผม บางอันอะถ้าโดนเหงื่อมันก็จะเป็นคราบที่เสื้อไง ใช่ เราก็เลยต้องเลือกอันที่มันถูกต้อง เฮ้ยผมเคยเจอเหมือนกันนะ เวลาแบบเราซ้อมหนักๆเหงื่อเยอะปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อถูกป่ะไอ้เสื้อที่เราเปลี่ยนไปมันถูกทิ้งให้แห้งบางทีมันเป็นคราบเหงื่อสมมติเสื้อดำมันจะเป็นคราบขาว เสื้อขาวจะเป็นคราบเหลือง น่าจะเป็นปัญหาของผู้ชายหลาย ๆ คนที่เจอ ผมว่าปัญหาเรื่องคราบเสื้อเนี่ยจะไม่มากวนใจเลยนะครับ ถ้าคุณใช้ Nivea Men Black and White นะครับผม ไม่ทิ้งคราบทั้งคราบเหลืองบนเสื้อขาว หรือคราบขาวบนเสื้อดำนะครับผมแถมช่วยระงับกลิ่นกายคุณได้ถึง 72 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ แล้วเขาก็มีทั้งแบบสเปรย์แล้วก็โรลออนเลยนะครับผมถ้าใครอยากมั่นใจเรื่องใต้วงแขนนะครับก็สามารถหาซื้อได้เลยนะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับ เหมาะกับนักกีฬาสุดๆเลยนะครับก่อนลงสนามมั่นใจในเรื่องฝีมือแล้วนะครับก็ต้องมั่นใจว่าจะไม่มีคราบใต้วงแขนด้วยนะครับ มั่นใจทุกยก ครับผม ก็ได้เวลาที่นักกีฬาทั้ง 3 คนต้องลงสนามจริงแล้วล่ะครับ วันนี้เราจะแข่งขันกันกับกีฬาที่ทุกคนถนัด 3 ยก แต่เนื่องจากแต่ละคนก็ถนัดต่างกัน เราเลยขอดัดแปลงเป็นกีฬาวิบาก มาดูกันครับว่าจะเป็นกีฬาวิบากหรือกีฬาลำบาก เอางี้ในเมื่อใจเราเป็นนักกีฬาแล้วอะเราหาคนชนะให้คนเดียวปะคือผมไม่อยากยืนแท่นอยู่กับใครอะเดี๋ยวผมจะสอนให้คุณรู้จักคำหนึ่งคาบ้าน ขาบ้าน คาบ้าน ยกที่ 1 เสิร์ฟต้องซิ่ง ทั้ง 3 คนจะต้องเสิร์ฟลูกแบดมินตันไปโดนรถของเล่นให้ซิ่งมาจนถึงเส้นชัยให้ได้ครับ โอ้ยเบี้ยวเลย เปิดก่อนได้ซิ่ง รถของมาร์คกับเอสเนี่ยออกมาแล้วแหละครับเบี้ยวไปหน่อย แต่ฟอร์มดีอยู่นะครับ มันยากจังวะ เฮ้ยมาผมชนแล้วอะเฮ้ยไปไหนอะ เอาไม่ทันไรก็ชนข้างทางครับ แต่ยังแก้เกมได้ทันเพราะรถของจิมมี่เนี่ยยังจอดสนิทอยู่เลยแหละครับ เฮ้ยมันเบี้ยวอะเฮ้ยมันเบี้ยวอะเฮ้ยหมอยเฮ้ยหมอยเฮ้ย ได้เวลาที่จิมมี่ออกซิ่งแล้ว ไอ้หมอไปด้วย พลังฮึดทำให้มาร์คเสิร์ฟแรง รถก็แซงมาเลยดีครับ ไปเลยถึงแล้วถึงยังแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกจนได้ครับ ยากจังวะ แล้วดูหมอจับไม้ไม้ปิงปองเลย มันจะมีด้ามไปเพื่ออะไรวะหมอเอามา เอาเกมพลิกในครึ่งหลังครับเพราะตอนนี้รถของจิมมี่นำเอสมาแล้วครับ หมอแม่นว่ะ เอสก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ พยายามเอารถที่ติดอยู่เนี่ยกลับออกมาให้ได้นะครับ จิมมี่กระดึบทีละนิดที่แปลว่านิดจริงๆเนี่ย เล็งซ้ายทำไมออกขวาวะหมอ เฮ้ยเอ็ดมาว่ะ เอาแล้วไง เกมจะพลิกอีกไหมเนี่ย โอ้ยอีกทีเดียวหมอ มันไม่โดนวะ กระต่ายกระเต่ากระต่ายกระเต่า ดูครับนี่จิมมี่เอาจริงครับ เปิดเอาติท่าหมายตายแล้วก็พารถเข้าเส้นชัยจนได้ครับ ยกนี้มาร์คชนะรับไป 2 คะแนน ตามมาด้วยจิมมี่ 1 คะแนนครับ ส่วนเอสเป็นผู้แพ้ไม่ได้คะแนนไปนะ หรือว่าผมวินไปถู ผ ก ม ไหม บอกแล้วว่าเกมนี้ยังไงคือคุณต้องชนะ ผมได้เห็นเขาเรียกสไตล์ 27 ปี เกิดมาเคยเห็นคน ไม่เคยตี จับงี้เลย อย่างนี้มันไม่ไหวอะมันเล็งไม่ถูกมันเล็ง รบ ไม่ ก ได้ วนคนสร้างไม้แบตต่อไปทำด้ามอยู่ตรงนี้ ยกที่ 2 บาสเอวหวาน ทั้ง 3 คนจะต้องชูดบาสให้ลงห่วง ด้วยการโยกตัวให้ลูกบาสที่ผูกไว้เด้งเข้าห่วงที่เอวให้ได้ 3 ลูก เอาเด้ง เกมที่ 2 นะครับ ก็จะบอกว่าผมถนัดยังไงเนี่ย เกมเนี้ยผมอยากรู้จริงๆเลย เอาอุปกรณ์มาดู อุปกรณ์มาดู อุปกรณ์มาก ทุกคนบาสไหมครับ บาสสุดเลย บาสต้องมีอะไร มีลูกบาสต้องมีอะไร มีแป้น ก็ครบ มีครบ นะ เลย แล้วมีสายรัดเอวทำไมนะ เรามาหาความมั่นใจกันหน่อยดีกว่า กีฬาบาสผมเคยฝึกตอนเด็กเวลาเขาดอกบาสปุ๊บ สมัยเด็กเราไม่เท่ากัน มาครับเอสโยกแรงครับ ลูกบาสก็เด้งเข้าห่วงนะ แต่ก็เด้งออกเหมือนกันนะครับ
มาร์คเขามีเทคนิคเหวี่ยงไปข้างหลังก่อนจะตวัดเอวครับแม่สมชื่อบาสเอวหวานจริงๆนำไปก่อน1 ลูกครับเอสก็ยังเด้งลูกเข้าเด้งลูกออกอยู่อย่างนั้นแหละครับจนท้ายที่สุดลูกบาสก็เป็นใจทำได้1 ลูกจนได้ครับส่วนมาร์คก็ยังใช้เทคนิคเดิมทำได้ในลูกที่2ครับแล้วจิมมี่ที่พยายามเอวหวานแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่สนิทกับลูกบาสเอาซะเลยนั่นเนี่ยมาร์คไม่ย่อท้อกับเทคนิคเดิมครับแต่ทำไปทำมาก็มีหอบอยู่นะครับและมาร์คก็เป็นคนปิดเกมไปอีกจนได้ในลูกที่3ครับโอ้โหส่วนจิมมี่ไปกองกับพื้นซะงั้นเลยครับโทษงั้นเราขอจบเกมก่อนที่นักบาสเอวหวานจะเป็นนักบาสเอวเคล็ดส่วนคนนี้ต่อไปจะให้เรียกว่ามาร์คเอวหวานนะ เมื่อกี้อึ้งอยู่กำลังทำแบบอ้าวเห็นพี่จิมมี่อยู่ ยกนี้มาร์คชนะรับไป2 คะแนนเอสทำได้1 ลูกและน้องๆทั้ง2 คนก็ลงความเห็นว่าให้จิมมี่ทำได้1 ลูกกับท่านี้เพราะว่าพี่เขาเนี่ยพยายามแล้วจริงๆเอสกับจิมมี่รับไปคนละ1 คะแนนครับยกที่3ว่ายให้ปักทั้ง3 คนจะต้องอยู่ในท่าว่ายน้ำใช้มือและเท้าตีเครื่องสูบลูกโป่งให้แตกให้ได้ทั้ง2 ลูก อย่างที่ทุกคนเห็นข้างหลังนี้คือ เกมว่ายน้ำที่ไม่มีน้ำผมว่าผมพร้อมผมมั่นใจมากมาถามพี่2 คนดีกว่าว่ามั่นใจกันไหมครับ แต่ผมไม่พูดเยอะแล้วกัน2 เกมที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นแล้วอะเกมนี้ก็แค่ทำเหมือนเดิมแค่นั้นเอง ความมั่นใจเรามันเต็ม100อยู่แล้ว เกมนี้ผมว่าผมไม่น่าแพ้ ไปดูกันครับ ยกนี้ดูจะเข้าทางจิมมี่กับเอสแล้วครับแม่ดูจะชอบใจเลยล่ะลูกโป่งของทั้งคู่เนี่ยพองขึ้นทั้ง2 ลูกเลยนะครับ ส่วนมาร์คก็ไปเน้นลูกโป่งที่มือก่อนเลยครับจิมมี่พลังดีครับไม่รู้ตัวว่าลูกโป่งที่เท้าแตกไปแล้วนะครับเนี่ยมาร์คที่คิดว่าจะทำให้แตกทีละลูกก็ทำลูกโป่งที่มือแตกไปแล้วตามมาติดๆด้วยเอสครับโอ้โหจิมมี่ที่ยังไม่รู้ตัวว่าทำลูกโป่งที่เท้าแตกไปแล้วนะครับมาร์คเปลี่ยนมาเป็นท่ากันเชียงตีเครื่องสูบที่เท้าครับจิมมี่ที่ยังมุ่งมั่นจะเอาชนะลูกโป่งลูกนี้ให้ได้เอสกับมาร์คกับลูกโป่งที่เท้าเนี่ยสูสีกันมากเลยนะครับใครจะแรงดีกว่ากันในโค้งสุดท้ายแล้วก็เป็นเอสที่แรงดีตีเครื่องสูบลูกโป่งให้แตกได้แบบชิวๆเลยนะครับมาร์คทำได้เป็นคนที่2นะครับส่วนจิมมี่เหลืออีกนิดเดียวจริงๆต้องยอมให้น้องๆเขาไปนะให้คุณได้ที่1นี่ผมเป็นผู้ชนะสักที มันอาจจะใช้คอบอดี้ เฮ้ยจริง ยกนี้เอสรับไป2 คะแนนตามมาด้วยมาร์ค1 คะแนนส่วนจิมมี่เป็นผู้แพ้ไม่ได้คะแนนไปนะครับและคะแนนรวมจากทั้ง3 ยกมาร์คเป็นผู้ชนะไปในวันนี้กับคะแนนรวม5 คะแนนเอสได้3 คะแนนจิมมี่ได้2 คะแนนแต่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีกันไปแล้วอันเนอะก็ต้องมีผู้แพ้ที่โดนลงโทษ2 คนนะและบทลงโทษในวันนี้ผู้ที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยการไอซ์บาร์หรือ Let's go ไปครับหมอกี่วิครับพอพูดตัวเลขเขาจะท้อ10 11 12 13เฮ้ยแต่เฟรมนี้สวยคุณเรามองกล้องแล้วแบบพักไหมพักก่อนหยุดเจียมมีมา3 ปีทำงานกับหมอมาหลายงานเพิ่งโดนหมอตบครั้งแรกในชีวิตแต่ว่าน้ำแข็งมีอิทธิพลต่อหมอจริงๆครึ่งทางเอาเป็นมือแทนได้ไหมอีกครึ่งทางแล้วแต่เอามึงไม่จุ่มอ่ะเวลาไม่จับนะครับโอ้เปลืองฟรีเลยกูวันนี้ not bad เลยเหรอพี่มาร์คอยากพักไหมเอางี้ไหมดิวผมให้3 วิแต่หน้าจุ่มแมว6 5 4 4แล้วเลยนะ 3แล้วเลยนะเปิดเวลา วันนี้นักกีฬาทั้ง
3 คนเต็มที่กันจริงๆ ทั้งในเกมและในบทลงโทษนะครับ รู้แพ้ รู้ชนะ รวยนะว่ามาล้างตาแน่เฮ้ย พาบ้าน ในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านเนี่ย ตอนนี้ผมก็ขอทัวร์โรงเรียนผมหน่อย ชื่อโซนว่า Dream Maker Space ถูกไหมครับ คือ Dream Maker Space นะครับ สร้างมาเพื่อความฝันของเด็กๆอัสสัมชัญนะครับ ในเมื่อแบบโตไปอยากเป็นอะไรก็มาห้องที่นี้ก็อาจจะค้นพบตัวเองมากขึ้นครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องจำลองการบินครับสำหรับแบบนักบินจริง ๆ เลยที่เขาซ้อมเอาไว้เก็บรอบห้อง Art Toy หรือว่าแบบ 3D Printing ใช่ครับ ต่อไปจะเป็นห้อง AC Metaverse นะครับ ที่จะมี VR ให้พวกคุณเนี่ยได้ลองเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ สมมุติว่าอยากเป็นหมออย่างอันนี้เขากำลังผ่าตัดอยู่ คือเขาจะมีอุปกรณ์แล้วก็โปรแกรมที่ทดลอง ใช่ ภาพเสมือนจริงออกมา ใช่ ให้เราได้ทำกิจกรรมต่างๆ ที่เราอยากทำถูกไหม ถูกครับ